มาแล้วครับผมแต้มแรกเจ้านายครับเช้านี้ครับผมขึ้นคอนแรกก็จัดเลยครับ1 แต้มครับนะครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามครับผมมาครับ